มะเขือปูคำแรกสวัสดีค่ะทุกคนจากวันนี้พาทุกคนมากินส้มตำปูดองปูนาดองอันนี้ของอาดามอันนี้ใบเฮ็ดเองก่อนอื่นนะคะก่อนที่จะกินข้าวก่อนสักคำนะคะเก่งกับอย่างเจ้าก็เก่งโลดแต่เจ้าอย่าไปเก่งกับมะเขือเด้อแสบท้องจ้ะตักแดดกินข้าวก่อนไม่กินข้าวจะเศร้าจะคำปูคำแรกข้าวอีกสักคำก่อนนะเจ็บท้องมะเขือสูบเส้นมาไปได้ไปนี่เด้อมาเด้อพี่น้องเด้อมากินอาหารเด้อผักไส้หรือว่าหย่อนมาละขึ้นชายฝรั่งร้านอดัม50 บาทเลยปูพอดีบอกเค็มเพิ่นปลูกมาละเพิ่นปลูกสลัดนำขอเพิ่นมา
คนที่เขาคนที่เขากินเผ็ดได้คู่เหมือนนี้เขาเก่งนะแต่เขารู้สึกว่าบ่ไหวขึ้นกงหอมปูดักแด้ข้าวคำก่อนนะไม่ได้อยากข่าวหรอกพี่น้องแต่ว่าแซ่บท้องข้าวหน้าดักแด้ปูหาเองจุ่มไปพอดีกินอร่อยมากกระทินยัวแห้งไข่ห้างหังของคุณพ่อแซ่บเด้อมันสิเป็นไข่แบบไข่ข้าวตอนเป็นเด็กน้อยพ่อแม่ไม่ให้กินได้เพิ่นสิปึกสิเรียนโง่ที่ได้ใหญ่มาจังหูว่าเพิ่นเก็บไว้กินเนี่ยแซ่บอร่อยระยะ8ไข่เป็นตัวอย่างนี้เลยนะระยะอย่างพี่น้องว่า
แซ่บจิ้มลงไปอีกจากลูกพอละจำตามเพชรแสบท้องใครขอโทษสำหรับคนที่บุกินได้จ้ะได้บางคนเพิ่นก็ย่านได้จ้ะแต่ว่าเขากินได้จ้ะอันนี้น้ำนัวบ่ค่อยมีเพราะว่าเพิ่นเป็นมากบ่อันนี้ได้การเหรอมะขามเพิ่มเพชรบูรณ์เบิ่งพี่แบบนี้ครับสำหรับวันนี้ไอ้ก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจหลายๆเด้อจ้ะเด้อขอบคุณค่ะบ๊ายบาย